สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะของช่อง Mastercraft ฝีมือแม่ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะจะมานำเสนอวิธีการถักนะคะดอกทานตะวันนะคะซึ่งในงานนี้นะคะเราจะถักเป็นเคสกระจกนะคะวงกลมค่ะลักษณะของกระจกที่เราใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอยู่ด้านในนะคะแล้วก็ตัวเคสเป็นรูปดอกทานตะวันค่ะกระจกที่เราใช้นะคะก็จะเป็นกระจกลักษณะแบบนี้ค่ะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ7เซนติเมตรนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันสักนิดหนึ่งนะคะอุปกรณ์นะคะก็มีนะคะเราจะใช้เป็นเชือกล่มค่ะเชือกล่มที่เราใช้นะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะตัวเส้นก็จะประมาณนี้ค่ะขนาด1มิลค่ะสีที่เราใช้นะคะก็จะเป็นสีตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆจะใช้ส่วนของกีบดอกทานตะวันนะคะเป็นสีส้มหรือสีเหลืองหรือสีเหลืองเข้มก็ได้นะคะให้เพื่อนๆเตรียมตามชอบเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเป็นในส่วนของเกสรนะคะที่อยู่ด้านในตรงนี้นะคะจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะแล้วก็ส่วนของเกสรฝอยนะคะตรงนี้ค่ะเราจะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนลงมาสักหน่อยนะคะแล้วก็เราจะใช้ในส่วนของสีเขียวนะคะจะเป็นเขียวทนอะไรก็ได้นะคะจะถักเป็นส่วนของใบนะคะแล้วก็สายคล้องกระเป๋าค่ะในคลิปเราจะเตรียมสีเขียวเข้มมานะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราจะใช้เล็กน้อยค่ะในการถักปากนะคะของตัวดอกทานตะวันนะคะเราใช้เป็นสีชมพูนะคะหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นสีแดงก็ได้นะคะตามชอบเลยค่ะแล้วเราก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะก็จะเป็นกาวยูฮูนะคะตรงนี้นะคะเอาไว้สำหรับติดลูกตานะคะลูกตาของเรานะคะในคลิปนี้จะเป็นตากิ้งนะคะแบบนี้นะคะขนาดของลูกตาค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ5มิลนะคะลักษณะของลูกตาเป็นแบบนี้5มิลก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจะเล็กหน่อยนะคะส่วนอันนี้จะเป็นลูกตาเบอร์ใหญ่นะคะแล้วแต่เพื่อนๆนะคะอยากจะใช้ใหญ่กว่า5มิลก็เตรียมกันมาได้เลยนะคะแล้วก็จะมีนะคะเข็มสอดนะคะเอาไว้สำหรับเย็บปากนะคะหรือจะใช้เป็นเข็มโครเชต์ก็ได้นะคะในการที่จะมาสอดแนวตะเข็บของปากตรงนี้นะคะแล้วก็เข็มโครเชต์นะคะที่เราจะใช้ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นของทิวลิปค่ะขนาดเบอร์นะคะเป็นเบอร์1นะคะหรือขนาด 1.6 mm นะคะแล้วก็จะมีนะคะใยโพลีเอสเตอร์ค่ะเราจะใช้ใยโพลีเอสเตอร์นะคะสักเล็กน้อยนะคะเราจะเอามาใส่ในส่วนของเกสรนะคะหรือเป็นส่วนของหน้าของดอกทานตะวันค่ะจะมีลักษณะนิ่มแบบนี้นะคะใช้นิดเดียวค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันค่ะอยากจะขอฝากช่องไว้สักเล็กน้อยค่ะสำหรับเพื่อนๆใหม่นะคะที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามานะคะรับชมคลิปกับทางช่องนะคะขอ1กำลังใจนะคะในการกดติดตามนะคะหรือกด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะคะที่ทางช่องได้อัพให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะถ้าหากเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปวิดีโอวิธีการถักเคสกระจกวงกลมกันได้เลยค่ะขั้นตอนที่1นะคะเราจะมาถักในส่วนของเกสรนะคะหรือส่วนหน้านะคะก็คือส่วนตรงนี้นะคะเราจะถัก2ชิ้นนะคะคือถักในส่วนของด้านในนะคะแล้วก็ส่วนของเกสรด้านนอกนะคะแล้วก็จะนำมาประกบกันแล้วก็ใส่ใยโพลีเอสเตอร์เอาไว้ข้างในนะคะเราจะเริ่มต้นจากการถักชิ้นในก่อนนะคะคือตรงนี้ค่ะเราจะใช้
ไหมสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมไหมมาเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นโดยการคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราทำโซ่3นะคะเราขึ้นมา1โซ่แล้วนะคะอันนี้ถือเป็น1โซ่นะคะถักต่อขึ้นมาอีกนะคะเป็น2แล้วก็3โซ่ค่ะแล้วเราจะทำ F นะคะลงไปในห่วงนะคะจำนวนทั้งหมด12 F ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12พอได้12 F แล้วนะคะจากนั้นนะคะเราลูดปลายไหมนะคะให้แน่นเอาแน่นที่สุดแบบนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จากนั้นนะคะเราก็จะมาจบแถวด้วยการ C นะคะที่หลักแรกนะคะโซ่ที่3นะคะที่เราขึ้นงานไว้นะคะโซ่บนสุดจบ C ค่ะต่อไปนะคะในแถวที่2เราจะขึ้นโซ่3ค่ะก่อนที่เราจะขึ้นโซ่3นะคะเราเอาปลายไหมนะคะมาพันไว้หน้าเข็มก่อนนะคะเพื่อที่เราจะล็อกงานนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่3ค่ะ1 2 3ปลายไหมเราจะได้ไม่หลุดง่ายนะคะจากนั้นนะคะเราจะทำ F ลงไปนะคะในหลักนะคะหลักละ2 F นะคะ1 F แล้วนะคะ2 F ค่ะแบบนี้ค่ะเราจะทำ2 F ลงไปในหลักเดียวกันนะคะแบบนี้นะคะจำนวนทั้งหมด12ครั้งค่ะได้มา1แล้วนะคะ2 3ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะจนชนแถวนะคะจะได้ทั้งหมด12ครั้งค่ะแล้วก็จะได้หลักเพิ่มขึ้นมานะคะเป็น24หลักเราถักมาหลักสุดท้ายแล้วนะคะได้ FV นะคะจำนวนทั้งหมด12ชุดค่ะเราจะจบแถวนะคะด้วย C ที่โซ่บนสุดนะคะที่เราขึ้นหลักแรกเอาไว้นะคะที่เราขึ้นโซ่เอาไว้ค่ะจากนั้นนะคะในแถวที่3นะคะเราทำ3โซ่นะคะแล้วเราจะถัก F 2 ครั้งนะคะลงไปในหลักเดียวกันนะคะที่หลักแรกตรงนี้นะคะทำ F ลงไปในหลักเดียวกันค่ะจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ FV นะคะ VF ค่ะแล้วต่อไปนะคะเราจะถัก F นะคะลงไปที่หลักถัดไปค่ะแล้วก็ V ค่ะแล้วก็ F ค่ะ
ในแถวที่3นี้นะคะชุดในการถักนะคะก็จะมี VF นะคะ VF นะคะเป็นแบบนี้นะคะให้เราถักซ้ำนะคะ VF นะคะจนครบหลักเลยนะคะจนมาชนแถวนะคะเราจะได้ทั้งหมด12ชุดนะคะแล้วหลักที่เพิ่มมาก็จะได้36หลักค่ะเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะได้ VF จำนวนทั้งหมดนะคะ12ชุดนะคะเราจบแถวด้วย C ค่ะจากนั้นนะคะในแถวที่4นะคะเราขึ้นโซ่3และเราจะถักนะคะ V นะคะลงไปที่หลักแรก FV นะคะคือการทำ F นะคะลงไปที่หลักเดิมนะคะ2ครั้งค่ะจากนั้นนะคะเราทำ2 F นะคะในหลักถัดไป1 ชุดนะคะจะประกอบด้วย V แล้วก็ FF นะคะเดี๋ยวเราทำชุดที่2ค่ะ V ค่ะได้ V มาแล้วนะคะต่อไปก็คือ2F นะคะในหลักถัดไป1 2ค่ะเราจะทำนะคะ V 2F V 2F นะคะทำซ้ำแบบนี้นะคะไปจนรอบเลยนะคะจนมาชนแถวค่ะได้ทั้งหมด12ชุดนะคะหลักที่เพิ่มขึ้นมานะคะก็จะเป็น48หลักค่ะเราถักมาจนชนหลักเริ่มต้นแล้วนะคะให้เราจบแถวด้วย C ค่ะที่โซ่ที่เราขึ้นแถวไว้บนสุดนะคะจากนั้นนะคะแถวที่5นะคะเราขึ้นโซ่3ค่ะแล้วเราทำ V นะคะลงไปได้มา1 V นะคะต่อไปก็ถัก3 F นะคะที่หลักถัดไปค่ะ1 2 3ค่ะแล้วก็ในชุดที่1นะคะก็จะมี V 3F นะคะต่อไปชุดที่2นะคะเราทำ2 V ค่ะได้มา1แล้วนะคะ2แล้วก็ทำ2F ค่ะ1 2ค่ะชุดที่2ของเรานะคะก็จะได้เป็น V นะคะ2หลักนะคะแล้วก็2F ค่ะเราจะถักแบบนี้นะคะซ้ำลงไปนะคะจนรอบเลยนะคะก็คืออันนี้ก็จะเท่ากับ1ชุดนะคะก็ประกอบด้วย V 3F นะคะแล้วก็2V 2F นะคะจะได้1ชุดค่ะเดี๋ยวเราจะถักซ้ำอีกนะคะเป็นชุดที่2นะคะก็คือ V ค่ะถักให้ดูอีกชุดหนึ่งนะคะ V แล้วก็ 3F ค่ะ1 2 3แล้วก็2V ค่ะ1 2ได้2V แล้วนะคะแล้วก็2F 1 2ค่ะเราได้มา2ชุดแล้วนะคะก็คือชุดที่1นะคะก็จะเป็น V 3F แล้วก็2V นะคะแล้วก็2F นะคะจะได้มา1ชุดค่ะ
ชุดที่2ก็ทำซ้ำเหมือนกันนะคะกับชุดแรกค่ะก็คือ V 3F 2V นะคะแล้วก็มา 2F นะคะเราได้มา2ชุดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะถักซ้ำนะคะวนมานะคะจนชนรอบนะคะจะได้ทั้งหมด6ชุดค่ะหลักที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น66หลักค่ะเราถักมาจนหลักสุดท้ายแล้วนะคะเราจบแถวด้วย C ค่ะโซ่1นะคะล็อกงานไว้นะคะแล้วก็ตัดไหมเลยค่ะต่อไปนะคะเราจะถักหน้านะคะหรือตัวของเกสรนะคะเป็นชิ้นนอกนะคะก็คือชิ้นตรงนี้นะคะในส่วนของสีน้ำตาลนะคะให้เรานะคะเอาเชือกล่มนะคะหรือไหมสีน้ำตาลขึ้นมาค่ะเราจะเริ่มต้นนะคะโดยการคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะจากนั้นค่ะเราทำโซ่1นะคะตรงนี้เท่ากับว่าเราขึ้นโซ่1เอาไว้แล้วนะคะเราก็จะทำ x นะคะลงไปในห่วงนะคะจำนวนทั้งหมด 6x ค่ะ1 2 3 4 5 6แล้วก็รูดปลายไหมให้แน่นเลยนะคะจบแถวด้วย C ที่หลักแรกค่ะจากนั้นนะคะในแถวที่2เราก็ขึ้นโซ่1นะคะเหมือนกันค่ะในส่วนของตัวหน้านะคะหรือเกสรนะคะทั้ง2ชิ้นนะคะชิ้นที่อยู่ด้านในนะคะเราจะถักด้วย F นะคะเป็น F ลาย F ทั้งหมดส่วนชิ้นด้านนอกนะคะตรงนี้นะคะสีน้ำตาลเนี่ยค่ะเราจะถักด้วย X นะคะลาย X นะคะมาต่อแถวที่2กันนะคะเราทำ6V ค่ะโซ่1นะคะแล้วเราก็ทำ6V ลงไปทุกหลักเลยค่ะหลักแรกนะคะก็จะเป็นหลักที่เราขึ้นโซ่1นั่นเองนะคะทำ V ลงไปค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะได้มา 6V แล้วนะคะเราจบแถวด้วย C นะคะที่หลักแรกค่ะจากนั้นนะคะในแถวที่3นะคะเราขึ้นโซ่3นะคะปลายไหมที่เหลืออยู่นะคะเพื่อนๆจะตัดทิ้งเลยก็ได้นะคะหรือว่าจะเก็บปลายไหมต่อไปอีกก็ได้ค่ะในแถวที่3นะคะเราจะเริ่มต้นนะคะด้วยการถัก X ลงไปที่หลักแรกค่ะหรือหลักที่เราทำ C จบเอาไว้นั่นเองนะคะใช้หลักเดียวกันหลักต่อไปนะคะเราจะทำ V ค่ะ
ก็คือการทำ x 2 ครั้งลงไปในหลักเดิมนะคะ1x แล้วนะคะ 2x ในหลักเดิมจะได้ v ค่ะใน1ชุดนะคะก็จะประกอบด้วย x แล้วก็ v นะคะของแถวที่3นะคะเราจะถักซ้ำแบบนี้นะคะจนชนหลักเลยนะคะจะได้ทั้งหมด xv จำนวนทั้งหมด6ชุดค่ะได้มา1แล้วค่ะต่อไปก็คือ x ค่ะแล้วก็ v ค่ะ2ชุดแล้วนะคะชุดต่อไปค่ะ x ค่ะแล้วก็ v ค่ะได้มา3ชุดนะคะเดี๋ยวเราจะถักจนจบแถวเลยค่ะเราถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะได้ x แล้วก็ v จำนวนทั้งหมด6ชุดนะคะเราจบแถวด้วย c ค่ะที่หลักแรกนะคะแล้วก็โซ่1เอาไว้ขึ้นแถวที่4ค่ะในแถวที่3นะคะเราได้หลักมาทั้งหมด18หลักค่ะต่อไปนะคะแถวที่4นะคะเราขึ้นโซ่1ไว้แล้วนะคะเราทำ x v แล้วก็ x ค่ะ x แล้วนะคะต่อไป v แล้วก็ x ค่ะใน1ชุดนะคะจะประกอบด้วย x v แล้วก็ x นะคะเราจะถักซ้ำแบบนี้นะคะจำนวนทั้งหมด6ชุดค่ะเราได้มา1แล้วนะคะต่อไปก็คือ x แล้วก็ v แล้วก็ x ค่ะได้มา2ชุดค่ะเดี๋ยวเราจะถักซ้ำนะคะมาจนชนแถวเลยนะคะค่ะเราถักมาชนหลักแล้วนะคะเราจะจบแถวนะคะด้วย c ค่ะในแถวที่4นี้นะคะเราได้หลักเพิ่มขึ้นมานะคะจำนวนทั้งหมด24หลักค่ะต่อไปนะคะในแถวที่5ค่ะเราขึ้นโซ่1นะคะแล้วเราจะถัก 3x แล้วก็ v ค่ะใน1ชุดนะคะเราเริ่มต้นด้วย x ค่ะ3ครั้ง1 2 3แล้วก็ v ค่ะได้มา1ชุดแล้วนะคะคือ 3x นะคะแล้วก็ v เดี๋ยวเราจะถักชุดต่อไปค่ะเป็นชุดที่2 3x 1 2 3แล้วก็ v ค่ะค่ะได้มา2ชุดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถักซ้ำนะคะวนไปนะคะจนชนแถวเลยค่ะเราถักมาจนครบหลักแล้วนะคะเราจะมาจบแถวด้วย c ค่ะเราจะได้หลักเพิ่มขึ้นมานะคะทั้งหมดจำนวน30หลักค่ะต่อไปนะคะในแถวที่6ค่ะเราขึ้นโซ่1ค่ะเราจะทำ 2x v แล้วก็ 2x นะคะใน1ชุดนะคะเริ่มต้นนะคะ 2x 1 2แล้วก็ v แล้วก็ 2x ค่ะ1 2ค่ะได้1ชุดลักษณะเป็นแบบนี้นะคะก็คือ 2x 2x แล้วก็ v 2x นะคะเดี๋ยวเราจะถักชุดที่2นะคะก็ 2x ค่ะ1 2แล้วก็ v แล้ว 2x นะคะเราได้มา2ชุดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะถักซ้ำนะคะไปจนจบแถวนะคะจำนวนทั้งหมด6ชุดค่ะเราถักมาครบแถวแล้วนะคะเราจบแถวด้วย C ค่ะ
โซ่1นะคะในแถวที่6นะคะเราได้หลักเพิ่มขึ้นมาทั้งหมดนะคะ36หลักค่ะต่อไปแถวที่7นะคะเราขึ้นโซ่1นะคะเราจะถัก 5x แล้วก็ v ค่ะเริ่มที่หลักแรกเลยนะคะ 5x 1 2 3 4 5แล้วก็ v ค่ะค่ะใน1ชุดประกอบด้วย 5x 1 2 3 4 5แล้วก็ v นะคะต่อไปนะคะชุดที่2เราก็ขึ้น 5x ค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็ v ค่ะเราได้มา2ชุดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถักซ้ำนะคะไปจนชนแถวเลยค่ะเราถักมานะคะจนชนแถวแล้วนะคะเราจะจบแถวด้วย C ค่ะในแถวนี้นะคะเราได้หลักเพิ่มขึ้นมานะคะทั้งหมด42หลักนะคะต่อไปนะคะในแถวที่8นะคะเราขึ้นโซ่1นะคะแล้วเราจะถัก 3x v แล้วก็ 3x นะคะแต่ว่าหลักที่เราจะใช้นะคะเราจะใช้แค่เส้นเดียวนะคะคือเส้นด้านหลังนะคะปกตินะคะ x นะคะที่เราถักค่ะเราจะใช้หลักทั้ง2เส้นแบบนี้เลยนะคะแบบนี้ค่ะ2เส้นนะคะแต่ในแถวที่8นี้นะคะจนถึงแถวที่12เลยนะคะเราจะใช้หลักแค่เส้นเดียวนะคะคือเส้นด้านหลังค่ะก็คือเส้นด้านหลังตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นเส้นด้านหน้าค่ะเราจะใช้เส้นด้านหลังเป็นหลักนะคะแล้วเราจะเหลือเส้นด้านหน้าเอาไว้นะคะในการขึ้นงานในส่วนของเกสรฝอยตรงนี้นะคะค่ะเราเริ่มเลยค่ะทำ 3x ลงไปนะคะ1 2 3แล้วก็ v แล้วก็ 3x ค่ะ1 2 3ค่ะใน1ชุดนะคะจะมี 3x 1 2 3x นะคะแล้วก็ v แล้วก็ 3x นะคะหลักที่ได้นะคะก็จะเหลือเส้นด้านหน้าแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะถักนะคะไปจนชนหลักเริ่มต้นนะคะเราจะได้ทั้งหมด 3x v 3x จำนวนทั้งหมด6ชุดค่ะเราถักมาชนแถวแล้วนะคะก็ C ค่ะในแถวนี้นะคะเราจะได้หลักที่เพิ่มขึ้นมาทั้งหมด48หลักค่ะต่อไปนะคะแถวที่9นะคะเราขึ้นโซ่1นะคะและเราจะถัก 7x แล้วก็ v ค่ะเริ่มต้นนะคะเราจะใช้แค่หลักที่เป็นเส้นด้านหลังเส้นเดียวนะคะ1 2 3 4 5 6 7ค่ะแล้วก็ v ค่ะคือ x 2 ครั้งลงไปในหลักเดียวกันนะคะใน1ชุดเราจะประกอบด้วย 7x นะคะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ v ค่ะเราจะถักแบบนี้นะคะซ้ำไปนะคะจนชนหลักค่ะจะได้ทั้งหมด6ชุดนะคะค่ะ
เราถักมาจนชนแถวแล้วนะคะ เราทำ C นะคะ ในแถวนี้นะคะเราจะได้หลักทั้งหมด54หลักค่ะต่อไปนะคะในแถวที่10นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะเราถัก 4x v แล้วก็ 4x นะคะโดยการใช้หลักด้านหลังนะคะ1 2 3 4แล้วก็ v ค่ะแล้วก็มาถัก 4x นะคะ1 2 3 4ค่ะใน1ชุดนะคะจะประกอบด้วยนะคะ 4x นะคะ1 2 3 4แล้วก็ v ค่ะแล้วก็ 4x 1 2 3 4ค่ะเราจะถักแบบนี้นะคะวนไปนะคะจนชนแถวนะคะจะได้ทั้งหมด6ชุดค่ะเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเรา C ค่ะในแถวนี้นะคะเราจะได้หลักเพิ่มขึ้นมาเป็น60หลักนะคะต่อไปนะคะแถวที่11ค่ะเราขึ้นโซ่1นะคะเราจะถักนะคะ 9x แล้วก็ v ค่ะที่หลักด้านหลังนะคะเส้นเดียว1 2 3 4 5 6 7 8 9 9x นะคะแล้วก็ v 1 2 2x ในหลักเดียวกันนะคะใน1ชุดนะคะจะประกอบด้วย 9x 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ v ค่ะต่อไปนะคะในชุดที่2นะคะเราจะถักวนมานะคะจนชนแถวนะคะเราจะได้ทั้งหมด6ชุดค่ะเราถักมาชนหลักแล้วนะคะเราทำ C ที่หลักแรกค่ะในแถวนี้นะคะเราจะได้หลักเพิ่มมาทั้งหมด66หลักนะคะต่อไปนะคะแถวที่12นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะเราจะถัก x นะคะทุกหลักเลยค่ะรอบเลยนะคะจนมาชนโซ่เริ่มต้นนะคะจะได้ x ทั้งหมด66x ค่ะเราจิ้มไปที่หลักที่เป็นเส้นด้านหลังนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราถักต่อนะคะจนจบแถวเลยค่ะเราถักมาหลักสุดท้ายแล้วนะคะจบแถวที่ C ค่ะเราได้หลักมาทั้งหมด66หลักหรือ66x นั่นเองนะคะให้เราโซ่1นะคะแล้วก็ตัดไหมเลยค่ะเราได้ในส่วนของเกสรนะคะหรือส่วนของหน้าเคสกระจกนะคะมา2ชิ้นแล้วนะคะสีอ่อนคือชิ้นในนะคะสีเข้มคือชิ้นด้านนอกนะคะลักษณะเป็นแบบนี้เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาถักในส่วนของเกสรฝอยกันนะคะเราจะใช้ชิ้นนอกนะคะแล้วก็ไหมสีน้ำตาลอ่อนนะคะมาถักค่ะให้เราหยิบไหมขึ้นมาเลยนะคะเราจะต่อไหมนะคะตรงแถวที่8นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8แถวที่8นะคะก็คือแถวที่เราเริ่มต้นทิ้งหลักที่เป็น
ห่วงด้านหน้าของหลักนะคะเอาไว้นะคะ ตรงนี้เราเอาเข็มจิ้มไปเลยนะคะ และเราจะเริ่มต้นนะคะ ต่อไหมตรงหลักนี้ค่ะ เกี่ยวไหมสีน้ำตาลอ่อนผ่านหลักมาเลยนะคะค่ะจากนั้นนะคะเอาปลายไหมนะคะพันที่หน้าเข็มนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็มเลยค่ะได้โซ่1นะคะแล้วก็เป็นการล็อกหลักด้วยค่ะเราถักโซ่3นะคะได้มา1แล้ว2 3ค่ะจากนั้นนะคะให้เรามาซีที่หลักเดิมที่เราขึ้นโซ่ไว้เลยค่ะปลายไหมเก็บไปได้เลยนะคะค่ะทำซีค่ะจากนั้นนะคะเราจะข้าม1หลักนะคะคือข้ามหลักนี้นะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปค่ะเราทำ C ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำซ้ำเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือโซ่3 1 2 3แล้วก็มา C ที่หลักเดิมค่ะข้าม1หลักนะคะข้ามหลักนี้มาจิ้มที่หลักถัดไปค่ะทำ C ค่ะแล้วก็โซ่3ค่ะเราทำซ้ำนะคะแบบนี้นะคะไปจนชนแถวเลยนะคะเราถักมาชนหลักแล้วนะคะให้เรามาจบแถวที่หลักแรกนะคะที่เราได้ขึ้นงานไว้เกี่ยวไหมผ่านค่ะค่ะจากนั้นนะคะในแถวที่2นะคะถึงแถวที่4นะคะเราทำซ้ำเหมือนกันกับแถวที่1เลยนะคะแต่เราจะเริ่มงานของแถวที่2นะคะโดยการที่เราจะมาเกี่ยวห่วงตรงนี้นะคะลอดหลักค่ะของแถวที่9นะคะในหลักแรกหลักของแถวที่9ที่เราทิ้งเอาไว้1เส้นค่ะตรงนี้นะคะเราเกี่ยวห่วงนะคะผ่านหลักไปเลยค่ะค่ะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราก็ขึ้นโซ่3ค่ะ1 2 3นะคะเราจะมาทำ C ที่หลักเดิมนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็มไปเลยค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราจะเว้น1หลักค่ะเว้น1หลักนี้นะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปค่ะทำ C ค่ะจากนั้นนะคะก็โซ่3ค่ะ C ที่หลักเดิมนะคะแล้วก็เว้น1หลักนะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปทำ C โซ่3 C ที่หลักเดิมค่ะจากนั้นนะคะข้าม1หลักมาที่หลักถัดไปทำ C แล้วก็โซ่3 C ที่หลักเดิม
ษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักจนจบแถวที่2นะคะแล้วแถวที่3กับแถวที่4นะคะเราก็ขึ้นงานเหมือนกันเลยค่ะค่ะเราถักเกสรนะคะสีน้ำตาลนะคะมาครบแล้วนะคะ4แถวค่ะแล้วเราก็มาซีนะคะที่หลักเริ่มต้นนะคะของแถวที่4จากนั้นนะคะเราก็ซ่อนปลายไหมนะคะให้เรียบร้อยเลยนะคะแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาถักนะคะเชื่อมชิ้นในของตัวหน้าหรือตัวเกสรนะคะกับชิ้นนอกนะคะเข้าด้วยกันนะคะเราจะเอาด้านถูกซ้อนด้านถูกแบบนี้นะคะแล้วก็เราจะใช้ไหมสีเขียวค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะนำปลายไหมขึ้นมาค่ะเราจะมาต่อไหมตรงตะเข็บนะคะทั้ง2ชิ้นค่ะเราจะเอาไหมสีเขียวนะคะมาทำซีเพื่อเชื่อม2ชิ้นติดกันนะคะเราเอาเข็มนะคะจิ้มลงไปที่หลักแรกของงานทั้ง2ชิ้นจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าเราจะใช้แค่เส้นเดียวนะคะของแต่ละชิ้นนะคะใช้หลักแค่เส้นเดียวอย่างชิ้นด้านหน้าตรงนี้นะคะชิ้นนี้จะใช้หลักที่เป็นหลักเส้นด้านในนะคะของงานนะคะเส้นด้านนอกตรงนี้นะคะเราจะปล่อยไว้เพื่อที่เราจะเอามาใช้ในการขึ้นกีบของชั้นที่2นะคะดังนั้นชิ้นด้านในนะคะเราจะจิ้มหลักที่เป็นเส้นด้านนอกค่ะส่วนชิ้นด้านในนะคะเราใช้เส้นเดียวนะคะแต่เราจะใช้หลักที่เป็นชิ้นด้านในนะคะลักษณะเป็นแบบนี้เราจะเหลือหลักที่เป็นเส้นด้านนอกเอาไว้นะคะใช้ในการทำขอบของเคสกระจกนะคะค่ะเราหาหลักเจอแล้วนะคะเราหยิบไหมสีเขียวขึ้นมาเลยค่ะเกี่ยวไหมผ่านทั้ง2หลักนะคะเหลือปลายไหมไว้เล็กน้อยค่ะจากนั้นนะคะเอาปลายไหมนะคะมาพันไว้หน้าเข็มแบบนี้ค่ะเพื่อที่เราจะล็อกงานนะคะแล้วก็ขึ้นโซ่1เกี่ยวไหมผ่านห่วงบนเข็มเลยค่ะเราได้ล็อกปลายไหมเอาไว้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะถักซีค่ะเราจะมาที่ชิ้นด้านหน้าก่อนนะคะเราเข็มจิ้มไปที่หลักเดิมนะคะเส้นด้านหลังนะคะแล้วก็ปลายไหมที่เหลือทั้งหมดนะคะเอามาเก็บไว้ตรงนี้ค่ะเอามาวางไว้หน้าเข็มแบบนี้นะคะทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักมานะคะแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มค่ะจากนั้นนะคะหลักถัดไปนะคะเราจะมาที่ชิ้นด้านหลังนะคะเราเอาเข็มจิ้มลงไปนะคะที่หลักเส้นที่อยู่ด้านหน้านะคะในหลักถัดไปแบบนี้ค่ะเส้นด้านหน้านะคะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มเลยค่ะระหว่างนี้ปลายไหมเราจะถูกเก็บไปพร้อมกันด้วยนะคะจากนั้นนะคะในหลักถัดไปค่ะเรามาที่ชิ้นด้านหน้าค่ะเราจิ้มไปที่เส้นหลักด้านนอกนะคะเส้นเดียวเกี่ยวไหมผ่านหลักขึ้นมาแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มเลยค่ะจากนั้นนะคะไปชิ้นด้านหลังนะคะที่หลักถัดไปค่ะเราเอาเข็มจิ้มลงไปที่หลักถัดไปที่เส้นด้านในนะคะของหลักนะคะเส้นเดียวเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะแล้วก็ผ่านห่วงมาเลยค่ะถักสลับอย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะชิ้นด้านในนะคะเกี่ยวไหมผ่านหลัก
แล้วก็มาที่ชิ้นด้านนอกค่ะจิ้มลงไปที่หลักด้านในนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ผ่านหลักแล้วก็มาที่ชิ้นด้านในนะคะจิ้มหลักที่เส้นด้านนอกค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มเลยค่ะแล้วก็ไปที่ชิ้นด้านนอกนะคะจิ้มที่หลักเส้นที่อยู่ด้านในนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มเลยค่ะทำสลับกันแบบนี้นะคะไปจนจบแถวเลยค่ะเราก็จะเห็นแนวตะเข็บนะคะเป็นลักษณะเป็นโซ่ซิกแซกนะคะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะถักวนไปนะคะจนเกือบจะจบแถวนะคะเราถักมานะคะCมาเกือบชนรอบแล้วนะคะเราได้ลักษณะ C ที่เราถักขอบมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้ใยโพลีเอสเตอร์ที่เราเตรียมไว้ค่ะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปค่ะที่เกสรหรือหน้าของเคสนะคะเราไม่ต้องยัดแน่นมากนะคะเราใส่ใยโพลีเอสเตอร์ประมาณนี้นะคะก็ไม่แน่นมากนะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะถัก C ต่อไปนะคะจนจบแถวเลยค่ะเราถักขอบเชื่อม2ชิ้นนะคะมาครบหมดแล้วนะทุกหลักเลยค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของขอบกระจกนะคะหรือว่าขอบของตัวเคสนั่นเองนะคะเราปลดเข็มออกจากห่วงนะคะแล้วก็มาดูที่หลักนะคะที่เราเหลือเอาไว้เส้นเดียวนะคะเราเอาเข็มจิ้มที่หลักแรกขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวห่วงสีเขียวนะคะลงไปค่ะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะในแถวที่1นะคะเราขึ้นโซ่3เลยค่ะโซ่3นะคะแล้วเราจะถัก F นะคะลงไปทุกหลักเลยนะคะที่หลักที่เป็นเส้นด้านนอกนะคะที่เราเหลือเอาไว้นะคะเราจะใส่ F ลงไปค่ะ1 2 3 4 5ค่ะได้ F ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะวนมานะคะจนมาชนหลักแรกเลยค่ะต่อไปนะคะในแถวที่2นะคะเราขึ้นโซ่3ค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำ A นะคะ A F นะคะก็คือการทำ F 2 ครั้งนะคะแล้วก็มารวบพร้อมกันนะคะค่ะรวบพร้อมกันแบบนี้ค่ะได้มา1 A แล้วนะคะเราจะทำทั้งหมด2 A นะคะได้มา1แล้ว2แล้วค่ะจากนั้นนะคะเราทำ F ค่ะในชุดแรกนะคะจะประกอบด้วย2 A นะคะแล้วก็1 F นะคะชุดที่2นะคะเราทำ2 A ค่ะ1แล้วค่ะ2แล้วก็2 F นะคะ
1 2ค่ะเราได้ขอบของเคสกระจกตั้งขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะใน1ชุดนะคะจะประกอบด้วย2A นะคะแล้วก็ F แล้วก็ 2A แล้วก็ 2F นะคะแบบนี้ค่ะจะเท่ากับ1ชุดนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะถักซ้ำแบบนี้นะคะไปจนจบแถวนะคะเริ่มชุดที่2นะคะด้วย 2A ค่ะ1แล้วค่ะ2แล้วก็ F ต่อไปค่ะก็เป็น 2A นะคะได้1แล้วค่ะ2แล้วค่ะต่อไปก็เป็น 2F นะคะค่ะเราได้มา2ชุดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะทำต่อนะคะไปจนชนหลักแรกที่เราเริ่มต้นไว้นะคะจะได้ทั้งหมด6ชุดค่ะค่ะเราถักมาจนชนหลักสุดท้ายแล้วนะคะให้เราจบแถวด้วย C ค่ะที่โซ่บนสุดของหลักแรกนะคะที่เราเริ่มต้นนะคะเราได้งานลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะจะสอบเข้ามานะคะเพื่อที่จะเป็นตัวยึดนะคะกับกระจกที่เราใส่เข้าไปนะคะต่อไปนะคะในแถวที่3นะคะเราจะถัก C นะคะรอบขอบเลยค่ะเพื่อที่ขอบของเคสนะคะจะได้ไม่ยืดนะคะแล้วเราก็จะไม่ถัก C แน่นจนเกินไปนะคะเราจะถักหลวมๆค่ะเพื่อที่ให้ขอบของเราหนาชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบไม่ย้วยนะคะถักลักษณะแบบนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะถักไปนะคะจนชนแถวเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บปลายไหมพร้อมกันนะคะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะค่ะเราถักมาจนเหลือหลักสุดท้ายแล้วนะคะเราทำ C ค่ะจากนั้นนะคะเราดึงไหมยาวนิดนึงนะคะแล้วก็ตัดไหมค่ะเราจะเห็นว่าเราเหลือหลักที่เป็นโซ่3นะคะที่เราขึ้นงานเอาไว้นะคะตรงนี้นะคะเราไม่ได้ถักสีลงไปนะคะแต่เราจะมาเก็บปลายไหมด้วยกันนะคะค่ะให้เรานะคะเอาเข็มนะคะไปจิ้มตรงหลักแรกที่เราทำสีไว้นะคะ2เส้นแบบนี้เลยค่ะจิ้ม2เส้นแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะค่ะแล้วก็มาที่ C หลักสุดท้ายนะคะจิ้มขึ้นมาที่เส้นเดียวแบบนี้ค่ะเกี่ยวไหมลงไปนะคะC ที่เราได้นะคะมันจะค่อมอยู่บนโซ่3นะคะที่เราเว้นไว้นะคะเราก็มาจัด C ให้ได้ระยะห่างพอๆกับ C อื่นๆนะคะพอเราจัดได้แล้วนะคะเรามาเก็บปลายไหมของที่เราถัก C ไว้ให้เส้นมันย้อนกลับมานะคะเราเกี่ยวไหมจิ้มลงไปที่1หลักก่อนนะคะล็อกปลายไหมไว้นะคะจากนั้นนะคะที่เหลือนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บปลายไหมซ่อนเอาไว้ที่ขอบของตัวเคสกระจกนะคะเราก็ได้หน้าของดอกทานตะวันนะคะหรือตัวเกสรเป็นลักษณะแบบนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราจะลองเอากระจกนะคะมาใส่ลงไปนะคะ
ก็ลองใส่กระจกเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาถักในส่วนของกลีบดอกทานตะวันกันค่ะ เราใช้นะคะไหมสีเหลืองนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้สีส้มก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ เราจะต่อไหมนะคะที่แถวที่12นะคะของตัวหน้านะคะแถวที่12ที่เหลือตรงนี้นะคะเราเอาไหมสีเหลืองขึ้นมาเลยค่ะแถวที่12นะคะเราจะเว้นหลักเอาไว้นะคะ1เส้นนะคะให้เราเอาเข็มจิ้มที่หลักที่เราเว้นไว้นะคะตรงนี้นะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะจากนั้นนะคะเราพันหัวเข็มนะคะเอาปลายไหมพันไว้ที่หน้าเข็มนะคะเพื่อที่เราจะล็อกหลักค่ะแล้วเราก็ถักโซ่3โซ่นะคะ1 2 3ค่ะจากนั้นนะคะเราทำ F นะคะลงไปที่หลักเดิมเลยค่ะเก็บปลายไหมไปได้เลยนะคะแล้วก็โซ่1นะคะขั้นเอาไว้นะคะจากนั้นนะคะเราจะถัก TR นะคะหรือพอ2คอนะคะลงไปที่หลักถัดไปค่ะเกี่ยวไหมนะคะแล้วก็ปลดห่วงทีละ2บนเข็มนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็เราจะถัก3โซ่นะคะจากนั้นนะคะเรามาซีที่โซ่ที่1ค่ะเกี่ยวไหมปลดห่วงบนเข็มทั้งหมดเลยค่ะแล้วเราจะทำ TR นะคะอีก1หลักค่ะคือการทำพอ2คอนะคะพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะใช้หลักเดียวกันนะคะที่หลักเดิมนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมนะคะปลดห่วงบนเข็มนะคะทีละ2ห่วงค่ะจะได้ทั้งหมดปลด3ครั้งค่ะลักษณะเป็นแบบนี้แล้วนะคะต่อไปนะคะเราทำโซ่1ค่ะแล้วก็ทำ F นะคะที่หลักถัดไปค่ะทำ F ปกติเลยนะคะจากนั้นนะคะเราทำโซ่3 1 2 3ค่ะมา C นะคะที่หลักเดียวกับ F นะคะที่หลักเดิมนะคะแล้วเราจะทำ2 C นะคะที่หลักถัดไปนะคะเพื่อขั้นกลีบที่2นะคะ1แล้วค่ะ2เราก็ได้มา1กลีบแล้วนะคะกลีบของทานตะวันนะคะต่อไปนะคะในกลีบที่2นะคะเราก็ขึ้นโซ่3เลยค่ะ1 2 3นะคะแล้วก็ทำ F นะคะที่หลักเดิมค่ะโซ่1นะคะต่อไปนะคะเราทำ TR นะคะหรือพอ2คอค่ะที่หลักถัดไปเกี่ยวไหมนะคะปลดทีละ2ห่วงนะคะจะได้ปลด3ครั้งค่ะแล้วก็โซ่3นะคะ1 2
3ค่ะจากนั้นมา C นะคะที่โซ่แรกนะคะค่ะแล้วก็ทำ TR อีก1ครั้งนะคะที่หลักเดิมค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะแล้วก็เกี่ยวไหมปลดทีละ2ห่วงบนเข็มค่ะจะได้ปลดทั้งหมด3ครั้งนะคะจากนั้นนะคะเราทำโซ่1นะคะแล้วก็ทำ F ค่ะลงไปที่หลักถัดไปนะคะค่ะแล้วก็3โซ่นะคะ1 2 3มาจิ้มที่หลักเดิมเลยนะคะแล้วก็ทำ C ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเราได้มา2กลีบแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะทำ2 C นะคะที่หลักถัดไปนะคะเพื่อที่เราจะขึ้นกลีบที่1แล้วค่ะ2ค่ะจากนั้นนะคะกลีบที่3นะคะเราเริ่มต้นด้วยโซ่3 1 2 3ค่ะแล้วก็ F นะคะที่หลักเดิมค่ะโซ่1นะคะแล้วก็ทำ TR นะคะหรือพอ2คอนะคะที่หลักถัดไปปลดทีละ2ห่วงนะคะจะได้ปลดทั้งหมด3ครั้งค่ะจากนั้นนะคะทำโซ่3ค่ะแล้วก็มา C ที่โซ่ที่1นะคะที่เราเริ่มไว้นะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็ทำ TR นะคะอีก1หลักค่ะเราจะใช้หลักเดียวกันนะคะที่หลักเดิมเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะแล้วก็ปลดทีละ2ห่วงบนเข็มค่ะแล้วก็โซ่1นะคะต่อไปนะคะเราถัก F นะคะที่หลักถัดไปแล้วก็โซ่3ค่ะแล้วก็มา C ที่หลักเดิมนะคะค่ะแล้วก็ทำ C ที่หลักถัดไปนะคะ2 C ค่ะค่ะเราได้กลีบนะคะดอกทานตะวันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักนะคะซ้ำนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะไปจนมาชนกับกลีบแรกนะคะค่ะเราถักกลีบของดอกทานตะวันนะคะในกลีบชั้นที่1นะคะมาได้ครบ17กลีบแล้วนะคะตรงนี้นะคะเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะแล้วก็เก็บใบไหมให้เรียบร้อยนะคะต่อไปนะคะในกลีบของดอกชั้นที่2นะคะเราจะถักสลับกันนะคะกับกลีบชั้นที่1นะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะชั้นที่1จะเป็นแบบนี้ชั้นที่2จะถักสลับกันนะคะเราจะขึ้นงานสลับกันมาดูที่ด้านหลังนะคะเราหาหลักให้เจอค่ะค่ะหลักที่เราเหลือไว้ตรงขอบนะคะที่เราเย็บ2ชิ้นติดกันนะคะจะเหลือหลักไว้เส้นหนึ่งนะคะเราหาหลักให้เจอให้อยู่กึ่งกลางของกลีบชั้นบนนะคะจะได้กลีบจะได้สลับกันนะคะแล้วเราก็เกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงมานะคะลอดผ่านหลักมาจากนั้นนะคะเราเอาปลายไหมค่ะมาพันไว้ที่หน้าเข็มนะคะเพื่อที่เราจะล็อก
หลักเอาไว้นะคะแล้วก็ขึ้นโซ่3เลยค่ะ2แล้วก็3ค่ะได้มา3แล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็ถักกีบนะคะแพทเทิร์นเดียวกันกับชั้นแรกที่เราทำไว้เลยนะคะเราขึ้นโซ่3แล้วเราก็มาทำ F นะคะที่หลักเดิมค่ะแล้วก็โซ่1นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราทำพอ2คอนะคะหรือ TR ค่ะแบบนี้นะคะมาที่หลักถัดไปค่ะเก็บปลายไหมไปได้เลยนะคะเราเกี่ยวไหมนะคะมาปลดทีละ2ห่วงบนเข็มค่ะจะได้ทั้งหมดปลด3ครั้งค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราโซ่3ค่ะแล้วก็มาทำ C ที่โซ่หลักแรกนะคะเพื่อที่เราจะได้ปมของปลายกลีบดอกแบบนี้นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราทำ TR นะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะที่หลักเดิมนะคะปลด2ปลด2ปลด2นะคะแล้วก็โซ่1ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราทำ F นะคะที่หลักถัดไปนะคะค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะทำ F เลยค่ะค่ะโซ่3ค่ะมาทำ C ที่หลักเดิมนะคะค่ะต่อไปนะคะเราทำ C นะคะที่หลักถัดไป2 C นะคะ1 2ค่ะเราได้1กลีบแล้วนะคะของชั้นที่2ค่ะกลีบก็จะอยู่สลับกับกลีบที่อยู่ชั้นบนนะคะกลีบชั้นที่1เดี๋ยวเราจะถักกลีบชั้นที่2นะคะแบบเดิมเลยนะคะทำซ้ำนะคะจนวนครบแถวนะคะมาชนที่กลีบแรกนะคะแล้วเราก็ C จบกลีบของกลีบชั้นที่2ให้เรียบร้อยนะคะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะค่ะเราก็ได้กลีบดอกทานตะวันชั้นที่2เรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะของตัวกลีบจะเป็นแบบนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาถักในส่วนของใบนะคะของดอกทานตะวันแล้วก็ตัวสายคล้องนะคะในส่วนนี้นะคะเราจะใช้ไหมนะคะสีเขียวนะคะจะเป็นโทนไหนก็ได้นะคะตามแต่เพื่อนๆเลือกสรรมาเลยนะคะในคลิปนี้จะใช้เป็นสีเขียวเข้มนะคะเราหยิบไหมขึ้นมาค่ะเราจะมาต่อไหมตรงแนวของตะเข็บนะคะที่เราถักเอาไว้นะคะคือแนวนี้ที่เราขึ้นโซ่นะคะแล้วก็จบแถวด้วย C ค่ะที่เราเชื่อมแถวนะคะแต่ละแถวเราก็มาดูตรงแนวตะเข็บที่เป็นขอบของกระจกนะคะแนวตะเข็บจะอยู่ตรงนี้เราจะใช้หลักที่ถัดออกจากแนวตะเข็บนะคะไป1หลักนะคะในการขึ้นงานนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วก็ลอดผ่านหลักมานะคะ เอาปลายไหมพันที่หัวเข็มนะครับเราจะล็อกงานค่ะ เกี่ยวไหมปลดห่วงบนเข็มเลยค่ะ เท่ากับว่าเราล็อกงานนะคะแล้วเราได้ไหมขึ้นมาเป็น1โซ่นะคะ เราจะถัก11โซ่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ค่ะจากนั้นนะคะเราจะถักวกกลับมานะคะเป็น 10x นะคะจะข้าม1โซ่นะคะแล้วก็มาเริ่มโซ่ที่2นะคะทำ 10x 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลักที่10นะคะเราเกี่ยว2เส้นแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาไหมพาดที่บนหัวเข็มเลยนะคะเป็นการเก็บปลายไหมนะคะค่ะได้มา 10x แล้วนะคะต่อไปนะคะในแถวที่2นะคะเราจะพลิกงานกลับมาเป็นแบบนี้ค่ะพลิกด้านมานะคะแล้วเราถัก x ค่ะลงไปที่หลักแรกเลยนะคะเราไม่ต้องขึ้นโซ่1นะคะเราถัก x ลงไปเลยค่ะจากนั้นนะคะทำ t ค่ะคือพันหัวเข็มนะคะแล้วก็ปลด3ห่วงบนเข็มพร้อมกันนะคะแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะทำ f นะคะทำ vf นะคะลงไปค่ะจำนวนทั้งหมด3 vf นะคะก็คือเป็นการทำ f นะคะหรือพอ1คอนะคะ2ครั้งลงไปในหลักเดิมค่ะจะได้เป็น v แบบนี้นะคะได้มา1 v แล้วทำอีก v ที่2แล้วก็ v ที่3ค่ะจากนั้นนะคะเราทำ2f นะคะ1 2แล้วก็ทำ2ทีค่ะ1 2ค่ะจากนั้นนะคะเราเหลืออยู่1หลักนะคะบนสุดเราทำ x ค่ะลงไปในหลักเดียวกันนะคะจำนวนทั้งหมด2ครั้งเท่ากับเราได้ v นะคะ vx นะคะค่ะแล้วก็วกกลับมานะคะถักอีกด้านหนึ่งนะคะของใบนะคะเราทำ x ลงไปที่หลักเดิมอีกครั้งค่ะคือเราจะใช้หลักที่เป็นหลักแรกนะคะของอีกด้านหนึ่งนะคะทำ v ค่ะ vx นะคะแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็ทำ2ทีค่ะ1 2จากนั้นนะคะเราทำ2f นะคะ1 2ค่ะต่อไปนะคะเราท
3FV นะคะ3VF นะคะก็คือการทำ F ลงไปในหลักเดิม2 ครั้งนะคะในหลักเดียวกันค่ะจะเท่ากับ VF นะคะเราได้มา1แล้วค่ะทำอีก2 หลักได้2แล้วค่ะอีกหลักหนึ่งนะคะค่ะเราได้มา 3VF แล้วนะคะ1 2 3หลักต่อไปนะคะเราทำ T ค่ะต่อไปนะคะเราทำ x นะคะที่หลักสุดท้ายค่ะจากนั้นนะคะเราจะมา x นะคะที่หลักถัดไปนะคะแต่ให้เราหมุนงานมาข้างหน้าแบบนี้นะคะให้เราหมุนใบมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็มา x ที่หลักถัดไปก็คือหลักที่เป็นตะเข็บนะคะให้เรามา x หลักนั้นนะคะแล้วก็ปลายไหมเราก็เก็บไปด้วยเลยค่ะค่ะเราเก็บปลายไหมไปเลยนะคะทำ 1x ค่ะได้เป็นแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะมาถักในส่วนของสายคล้องค่ะที่เป็นสายยาวแบบนี้นะคะค่ะเราจะถักโซ่นะคะยาวไป80โซ่ค่ะ1ตรงนี้นะคะเราจะไม่ถักโซ่แน่นนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมาใช้ด้านหลังของโซ่นะคะเป็นฐานในการถักต่อนะคะเดี๋ยวเราจะถัก80โซ่ค่ะ2แล้ว3 4 5 6 7 8 9 10ถักต่อไปนะคะจนถึง80โซ่ค่ะเราถักโซ่ยาวมาครบแล้วนะคะ80โซ่นะคะต่อไปนะคะเราจะถักวนกลับมานะคะเป็นการถัก x นะคะจำนวนทั้งหมด80x นะคะแต่ว่าหลักที่เราจะใช้ค่ะให้เราพลิกด้านหลังของโซ่นะคะนี่คือด้านหน้านะคะพลิกด้านหลังมานะคะเราจะเห็นเป็นสันขึ้นมานะคะ1เส้นแบบนี้ค่ะให้เราเอาเข็มจิ้มไปที่หลักแรกเลยนะคะของด้านหลังโซ่นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาทำ x ค่ะเราถักแบบนี้นะคะถักด้านหลังนะคะของโซ่ค่ะทุกหลักเลยนะคะเราจะได้ x ทั้งหมด80x นะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะได้มา2แล้ว3 4แล้วก็5นะคะเดี๋ยวจะให้ดูงานนิดนึงค่ะงานที่ได้จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะด้านบนของงานก็เป็นโซ่นะคะด้านล่างของงานก็เป็นโซ่อยู่นะคะเดี๋ยวเราจะถักซ้ำแบบนี้นะคะไปจนสุดแนวโซ่เลยนะคะจะได้ทั้งหมด80x ค่ะเราถัก x นะคะมาจนสุดหลักโซ่แล้วนะคะจากนั้นนะคะเราเอาปลายของสายที่เราถักไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะมาไว้ด้านหลังเข็มแบบนี้ค่ะแล้วก็จิ้มลงไปที่หลัก
ของ x นะคะที่หลักสุดท้ายแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะทำ c ค่ะ1หลักแล้วนะคะแล้วก็ไปที่ปลายของหลักอีกด้านหนึ่งนะคะตรงนี้ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะทำ c เหมือนกันค่ะเราทำ c นะคะที่ปลายของสายคล้องอีกด้านหนึ่งนะคะจำนวนทั้งหมด2 c ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาจบแถวจบงานของสายคล้องนะคะด้วยการ x ที่หลักแรกที่เราได้ขึ้นโซ่80เอาไว้นะคะค่ะแล้วก็ทำ x ค่ะลักษณะงานเป็นแบบนี้นะคะได้สายขึ้นมาแล้วค่ะต่อไปนะคะเราจะทำ x ในหลักถัดไปนะคะค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาทำ x เพื่อที่เราจะทำใบอีก1ใบค่ะใบอีก1ใบจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะเราถักโซ่ขึ้นไป11โซ่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ค่ะจากนั้นนะคะเราทำ 10x นะคะข้าม1โซ่นะคะแล้วก็ทำ 10x ลงมาเลยค่ะใบที่2นี้นะคะเราจะใช้แพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะกับใบแรกที่เราได้ทำเสร็จไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นแพทเทิร์นให้เพื่อนๆได้ชมวิธีการถักใบอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเราถักตามเลยค่ะเราถักใบมาเสร็จแล้วนะคะให้เราหมุนใบมาที่ด้านหน้าแบบนี้นะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะมาจบใบกันด้วยการทำ x นะคะที่หลักถัดไปนะคะค่ะเกี่ยวไหมผ่านหลักมาแล้วก็เกี่ยวไหมนะคะปลดห่วงบนเข็มค่ะทำ x นะคะแล้วก็โซ่1นะคะเพื่อล็อกงานจากนั้นนะคะเราตัดไหมได้เลยค่ะเราก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะเราก็ได้สายคล้องนะคะแล้วก็ใบลักษณะเป็นแบบนี้นะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาประกอบนะคะในส่วนของหน้าดอกทานตะวันนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนของการตกแต่งหน้าของดอกทานตะวันให้เรียบร้อยก่อนค่ะแล้วเรามาดูผลงานกันค่ะเราก็ตกแต่งในส่วนของหน้าดอกทานตะวันเรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเค้กกระจกของเราก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ2สีนะคะในส่วนของสีส้มนะคะแล้วก็สีเหลืองค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะค่ะท้ายคลิปแล้วนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์นะคะจากคลิปที่ทางช่องได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในครั้งนี้นะคะถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้อ่านกันด้วยนะคะค่ะหากเพื่อนๆนะคะท่านใดนะคะประสงค์ที่ต้องการจะสนับสนุนช่องค่ะในใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมีปุ่มซุปเปอร์แตงนะคะหรือปุ่มขอบคุณค่ะเพื่อนๆสามารถที่จะกดนะคะแล้วก็เลือกช่องทางนะคะในการสนับสนุนช่องได้เลยค่ะ
หรือถ้าหากเพื่อนๆนะคะสะดวกนะคะในการสแกน QR code นะคะในท้ายคลิปนี้นะคะก็มี QR code ค่ะให้เพื่อนๆได้สแกนนะคะในการสนับสนุนช่องได้ด้วยเช่นกันค่ะหรือถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะคะอยากจะพูดคุยนะคะสอบถามเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เทคนิควิธีการต่างๆนะคะก็สามารถที่จะสแกน QR code นะคะเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันค่ะซึ่งเป็น QR code ของช่องเขียวนะคะหรือถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะต้องการที่จะออเดอร์สินค้านะคะถักไม่ได้ถักไม่ทันนะคะอยากจะให้ทางช่องนะคะได้เป็นผู้จัดทำสินค้าให้นะคะก็ทักทายมาทางช่องเขียวนะคะแล้วก็ออเดอร์สินค้ากันได้เลยค่ะค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆนะคะทุกท่านเลยนะคะที่แวะเวียนเข้ามานะคะแล้วก็กดติดตามช่องให้กับทาง Mastercraft ฝีมือแม่ด้วยนะคะขอให้เพื่อนๆนะคะทุกท่านเลยนะคะมีความสุขนะคะกับผลงานที่เพื่อนๆได้สร้างสรรค์กันนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์แล้วก็ต่อยอดให้กับเพื่อนๆได้ทำงานนะคะสร้างสรรค์ผลงานของเพื่อนๆได้นะคะทั้งในคลิปนี้นะคะแล้วก็คลิปหน้าต่อๆไปด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะสวัสดีและบ๊ายบายทุกท่านค่ะ